สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเคนไลฟ์สไตล์นะคะก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเพจด้วยนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะสำหรับวันนี้จะมาแบ่งปันวิธีทำสบู่ก้อนแครอทจากเบสกลีเซอรีนกันนะคะสำหรับสูตรนี้เป็นสูตรที่ใช้เบสของกลีเซอรีนมาขึ้นเป็นสบู่ก้อนและมีสีสันและรูปทรงที่สวยงามค่ะสำหรับเบสกลีเซอรีนนี่ก็มีประโยชน์เยอะแยะสำหรับผิวพรรณมากมายนะคะวิธีทำก็ทำได้ง่ายมากๆเลยค่ะแนะนำให้ทุกท่านเอาไปนำไปทำไว้ใช้กันนะคะเบสกลีเซอรีนนี่มีสรรพคุณที่ดีสำหรับผิวพรรณมากๆเลยค่ะเบสกลีเซอรีนนี่คือสบู่ดิบที่ยังไม่ได้ผ่านการผสมสมุนไพรหรือสารแต่งเติมใดๆคุณสมบัติของเบสสบู่คือใสให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวได้เป็นอย่างดีอาบน้ำสะอาดลดความมันและก็ทำให้ผิวกระจ่างใสแล้วก็ไม่มีน้ำหอมไม่มีพาราเบนแถมฟองเยอะด้วยค่ะก่อนอื่นนะคะเรานำเบสสบู่ก้อนนี้มาหั่นเป็นชิ้นๆก่อนค่ะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะท่านผู้ชมเพื่อที่จะได้ละลายได้ง่ายๆค่ะทำมากทำน้อยแล้วแต่คุณนะคะสัดส่วนไม่มีจำกัดค่ะอยู่ที่ว่าคุณทำมากหรือทำน้อยถ้าคุณทำมากก็สามารถเพิ่มสัดส่วนของวัตถุดิบเข้าไปนะคะวิธีทำได้ง่ายมากๆเลยค่ะแล้วก็ยังสามารถสร้างอาชีพได้ด้วยนะคะทำขายหมายถึงทำขายว่างั้นเถอะทำขายได้ด้วยนะคะอยู่ที่ว่าเราทำรูปแบบเรามีบล็อกหรือว่าแม่พิมพ์สวยงามขนาดไหนสำหรับสีสันนี่นะคุณจะใช้สีสันเป็นสีใส่ขนมก็ได้หรือว่าจะใช้สีของน้ำผักผลไม้ก็ได้นะคะอยู่ที่ว่าคุณชอบแบบไหนนะคะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะแล้วนำใส่ภาชนะเอาไว้ก่อนค่ะพักเอาไว้ก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเรามาเตรียมวัตถุดิบอย่างอื่นกันอีกภาชนะที่ใส่นะคะก็ควรเป็นภาชนะที่ทนความร้อนได้ด้วยนะคะท่านผู้ชมหลังจากนั้นเรามาเตรียมแครอทเลยค่ะท่านผู้ชมแครอท1 หัวปอกเปลือกล้างน้ำให้สะอาดค่ะแล้วนำมาขูดด้วยตะแกรงค่ะสำหรับแครอทคุณจะใช้มากใช้น้อยก็แล้วแต่คุณนะคะถ้าคุณอยากได้สีของสบู่ที่เข้มข้นขึ้นนะคะคุณก็ใส่แครอทไปเยอะกว่านี้นะคะขูดให้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะพอขูดเสร็จแล้วก็ใส่ชามผสมเอาไว้นะคะท่านผู้ชมสำหรับแครอทนี่สำหรับผิวพรรณนี่ในน้ำแครอทเต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระนะคะและก็ยังมีวิตามิน A ช่วยรักษาสิวบนใบหน้าให้หายไปสำหรับวิตามิน A ก็จะช่วยปรับค่า pH ให้ในผิวให้มีสมดุลนะคะช่วยบำรุงผิวให้ดูอ่อนเยาว์ด้วยนะคะนำใส่ชามเลยค่ะอยากได้สีที่เข้มกว่านี้ก็ใส่แครอทมากกว่านี้นะคะวัตถุดิบตัวต่อไปที่เราจะใส่ลงในแครอทนั่นก็คือน้ำกุหลาบเลยค่ะท่านผู้ชมใส่น้ำกุหลาบลงไปของแขกนี่แขกทำแครอทน้อยนะคะแขกก็จะใส่อยู่ที่ประมาณ2 ช้อนโต๊ะฝ่าหน่อยนึงนะคะถ้าคุณทำเยอะคุณก็ใส่น้ำกุหลาบลงไปได้เยอะแต่ก็ไม่ควรเยอะมากจนเกินไปคุณต้องดูแครอทของคุณด้วยนะคะสำหรับแครอทนี่ก็มีประโยชน์เยอะนะคะน้ำกุหลาบก็มีประโยชน์เยอะนะคะป้องกันการเกิดริ้วรอยคืนความชุ่มชื้นให้กับผิวลดการเกิดสิวช่วยกระชับรูขุมขนลดรอยจุดด่างดำและความหมองคล้ำเพิ่มความกระจ่างใสให้กับผิวพรรณเราด้วยนะคะเมื่อใส่น้ำกุหลาบไปแล้วก็คนผสมให้เข้ากันคนผสมไปจนฝ่าจะได้สีของน้ำแครอทสวยงามนะคะจากนั้นนำมากรองด้วยกระชอนเลยค่ะเพราะเราต้องการแต่น้ำของแครอทกับน้ำกุหลาบเพื่อไปใส่สบู่นะคะเพื่อเอาไปใส่ในสบู่ของเราค่ะเบสสบู่กลีเซอรีนนี่เขาทำให้มีฟองเยอะนะคะแล้วก็มีอ่อนโยนต่อผิวพรรณด้วยนะคะท่านผู้ชมเราได้น้ำแครอทมาแล้วนะคะวางพักไว้ก่อนค่ะเราไปเตรียมละลายเบสสบู่ก้อนกลีเซอรีนกันเลยค่ะก่อนอื่นนะตั้งน้ำไว้ให้ร้อนนะคะแล้วก็เบาไฟลงมานำภาชนะที่ใส่เบสกลีเซอรีนไว้นะคะไปหลอมละลายในน้ำร้อนนะคะป
เปิดไฟอ่อนๆนะคะไม่ควรหลอมละลายด้วยน้ำร้อนที่ร้อนมากเกินไปนะคะเปิดไฟให้อ่อนๆแล้วก็คนนะคะคนไปจนฝ่าเบสสบู่ก้อนกีเซอรีนละลายค่ะสำหรับในการทำสบู่เบสกีเซอรีนนี่เราต้องทำทุกอย่างในขณะที่เบสกีเซอรีนนี่ยังร้อนและยังอุ่นอยู่นะคะท่านผู้ชมเพราะว่าถ้าเขาเย็นตัวแล้วเขาจะเซตตัวเป็นแข็งนะคะมันจะแข็งเป็นก้อนไปก่อนนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมวัตถุดิบให้ไว้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะอันนี้ก็ละลายดีแล้วนะคะแล้วก็ปิดไฟเลยค่ะจากนั้นนำเบสกีเซอรีนที่เราหลอมละลายไว้ใส่ลงในชามผสมเลยค่ะคุณมีชามผสมแบบไหนก็ใส่ไปนะคะต้องรีบทำนะคะเพราะไม่งั้นถ้าเบสกีเซอรีนเขาเย็นตัวแล้วนะเขาจะแข็งตัวนะคะท่านผู้ชมหลังจากนั้นเราก็จะใส่น้ำแครอทที่เราเตรียมไว้นะคะลงไปเลยค่ะวันนี้แขกจะใส่น้ำแครอทอยู่ที่2 ช้อนโต๊ะนะคะถ้าคุณอยากได้สีที่เข้มกว่านี้คุณก็ใส่เยอะกว่านี้แต่ก็ไม่ควรจะใส่เยอะเกินไปนะคะท่านผู้ชมสำหรับใครที่ไม่ชอบสีแบบนี้นะคะคุณชอบสีอื่นนะคะคุณก็สามารถใส่สีทำสีผสมในอาหารค่ะสีทำอาหารได้นะคะอยากได้สีแบบไหนก็ใส่ลงไปค่ะสำหรับคนไหนที่ชอบมีกลิ่นหอมนะคะกลิ่นหอมของสบู่นะคะคุณสามารถใส่น้ำมันหอมระเหยลงไปได้ค่ะแต่สำหรับวันนี้แขกไม่ใส่นะคะเพราะว่าเบสสบู่กีเซอรีนเขาก็มีกลิ่นที่หอมดีอยู่แล้วนะคะท่านผู้ชมคนผสมให้เข้ากันดีเลยค่ะรีบคนรีบทำนะคะอยากจะบอกว่านะคะควรจะช้อนฟองออกนะคะข้อผิดพลาดของแขกที่ทำวันนี้นะแขกไม่ช้อนฟองออกนะคะมันก็เลยผิดพลาดไปหน่อยนึงนะคะแต่ถ้าท่านผู้ชมทำนะก็ควรช้อนฟองออกก่อนนะคะจากนั้นนำพิมพ์มาเลยค่ะแล้วก็เทเบสสบู่ที่เราทำไว้นะคะลงใส่ไปในพิมพ์หรือว่าในบล็อกของเราเลยค่ะถ้าคุณมีพิมพ์ที่ลายสวยๆคุณก็จะได้สบู่ก้อนที่สวยงามนะคะน่าใช้นะคะท่านผู้ชมถ้าคุณทำขายนี่แนะนำว่าหาซื้อพิมพ์ซิลิโคนมาไว้เยอะๆหลายๆแบบเลยค่ะเขามีขายนะคะตามร้านเคมีภัณฑ์นะคะก็ลองไปหาซื้อกันดูนะคะเมื่อเราเทสบู่ใส่ลงในพิมพ์ไปไว้แล้วนะคะก็ปล่อยให้เขาเย็นตัวปล่อยให้เขาเซตตัวเลยค่ะท่านผู้ชมหลังจากที่เขาเซ็ตตัวดีแล้วเย็นลงมาแล้วนะคะเห็นไหมคะสวยงามเลยค่ะเป็นสบู่ก้อนสวยงามเลยเราก็แกะออกจากพิมพ์เลยค่ะถ้าใช้เป็นซิลิโคนแบบนี้ก็จะแกะออกง่ายนะคะท่านผู้ชมได้สบู่ก้อนสวยงามมากๆเลยอย่าลืมนะคะถ้าคุณอยากได้สีแบบไหนคุณก็ใส่สีแบบที่คุณต้องการได้เลยนะคะถ้าอยากได้กลิ่นหอมคุณก็ใส่น้ำมันหอมระเหยลงไปค่ะสีสันสวยงามแล้วรูปแบบก็น่าใช้มากๆเลยค่ะได้สบู่ก้อนที่สวยงามนะคะแนะนำให้ทุกท่านทำใช้วิธีทำไม่ยุ่งยากเลยนะคะสำหรับเบสกีเซอรีนคุณไปหาซื้อได้ตามร้านเคมีภัณฑ์นะคะท่านผู้ชมถ้าสำหรับใครที่อยู่ทางต่างประเทศก็สามารถสั่งออนไลน์ได้ค่ะที่พูดบอกให้ฟังนี่ไม่ได้ขายนะคะแขกไม่ได้ขายค่ะแนะนำให้หาซื้อค่ะเพราะว่ามี FC ชอบถามว่าวัตถุดิบที่ใช้ทำในซื้อที่ไหนวัตถุดิบในการทำครีมใช้เองนี่ไปหาซื้อได้ที่ร้านเคมีภัณฑ์เลยค่ะถ้าหากว่าเข้ามารับชมคลิปนี้แล้วเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเพจด้วยนะคะอย่าลืมกดการแจ้งเตือนทิ้งเอาไว้นะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทางเพจลงไปค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะสวัสดีค่ะ